สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีถวายปราสาทพึ่งนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นพิธีปล่อยโคมนะครับก็ปล่อยโคมจุดประทีปบูชาไฟในวันปวารณาออกพรรษานะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดกกขานารามนะครับมารวมกิจกรรมกับท่านพระครูนะครับบริยุบันเกิดปีนี้บริยบุญยุบันเกิดในเฮ็ดจะประสาทพึ่งถวายไว้นะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาร่วมชมพลุไฟพลุสีนะครับของท่านพระครูเลยก็มาเบิ่งการปล่อยโคมโอ้ยหลายเลยครับพี่น้องครับให้น้องๆทุกคนนะฮะได้มาเบิ่งกันปล่อยโคมไฟนะครับปล่อยโคมลอยนะครับกิจกรรมปล่อยโคมลอยนะครับของน้องๆลูกหลานชุมชนนะครับวัดกกขาวนารามนะครับมันใหญ่พุ่งอย่าไปโยกนั่นเลยโยกแต่มันควันมันจะออกว่างไว้ก็พื้นมันพุ่งใช่ไหมโอ้หลายครับพี่น้องครับวางไว้กับพื้นให้มันคุมมันจะขึ้นเร็วกว่าเอายกเอามาปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับเทวดาลูกค้าจากแต่แสดงว่าอนุโมทนาสวยงามครับพี่น้องครับโอ้หลายครับดูจะเป็นสุดว่าจะลงปอกเปิดจับลงปอกเปิดยกปูพญานาคเจ้าปูมันก็ต้องขึ้นได้นั่นเดี๋ยวกระจกไปเสียหายเสียเลยเอาวางก่อนเมื่อคืนนอนไปแล้วไปแล้ว1 2 3ว่าไปแล้วครับไปแล้วครับหนึ่งดวงสวยงามครับขับหยอดพระธาตุระวังเด้ออย่าเงินพันเฮียเด้อเอาจุดประทีปให้หมดทุกดอกเลยจุดประทีปบูชาเป็นพระพุทธธรรมพระสงฆ์พระตระไตรเอามันจะแก่ไปเด้อตัวแก่มันเป็นหุ่นได้ไปแล้วครับไปแล้วเอาเบอร์อะไรติดข้าวต้มขนมนี่ติดต้นใหม่ป่ะเนาะโอ้ดีแล้วโอ้ปติดครับโอ้ไปแล้วครับไปแบ่งไปสวยมากครับเอาปลอกโคตรมีให้ปล่อยพร้อมกันแน่พยายามดึงไว้หน่อยพยายามดึงไว้ปล่อยพร้อมกันอย่างน้อยก็3ลูกไปแล้ว1 2 3 4 5 6ลูกแล้วพี่น้องเอ้ย6แล้ว6แล้วปล่อยพร้อมกันอย่างน้อยก็3ก็ต้องใจห่อนบรรยากาศครับไปแล้วโอ้โหบ้านเอาไอ้บ่อไรป้านี่ทายผ้าดูบ้านเด้อพี่น้องเด้อกินไปแล้วโอ้โหนี่เป็นการขยายดาวตกนะครับดาวตกระยิบระยับนี่เดือน11เดือน12แล้วเอาโอ้ยขออนุโมทนาบุญกับเจ้าที่มาจุดพลุให้นะครับมาด้วยความอยู่ความเจริญเด้อปรารถนาสิ่งใดด้วยความปรารถนานะครับอายุมั่นขวัญยืนรำรวยสุดยอดครับสวยงามครับขึ้นไปอีกแล้วครับขึ้นไปแล้ว6 ลูก 7 ลูกนะครับยังเหลือเยอะแยะเลยยังเหลือเยอะแยะนะครับพยายามอย่าให้มันดันวันจะจิบปล่อยเลี้ยวไหลมันจะเป็นของงาใหม่ให้มันดันเอาคุ้มไปกับพื้นมันจะขึ้นด้วยงามมันเนี่ยมันดันวันมันจะขึ้นเองมันดอกไม่ต้องใจร้อนนะครับไม่ต้องใจห่อนเด้อนี่ละนี่ตัวนี้จ้าจะเป็นเนื้อบอได้ป่ะอายานี่ดึงลงมาใหม่ให้มันดันให้แง่ก่อนอย่างมันจะขึ้นว่าต้องเฝ้า
บ่ไปตามมาเลย แล้วไปสู่ยอดพระธาตุศรีรัตนแล ไปขอ้ ว อีหลี เอาผ่านนะครับผ่านไปแล้ว ไปแต่สิ 3 4 5 6 7 8 9แล้ว ร้ายครับพี่น้องครับ เอาละไม่น้อยกว่า 29 หรือ 19 นะครับ เราลงด้วย9 ก้าวหน้าก้าวหลังเป็นคน หลายครับพี่น้องสวยงามครับไปเลยครับ เอาช่วยกันนับรวบรวมจะได้แจ้ง สวยครับ ภาษาพึ่งของเรามีจตุปัจจัยที่ได้รวบรวมกันมาได้เท่าไหร่บ้านน้อยบ้านใหญ่ตามกำลังศรัทธาไม่ว่ากันนะครับหรือว่าร่วมบุญสุนทรทานด้วยกันทุกท่านทุกคนให้กอไก่มีความสุขความเจริญที่ได้มาร่วมในการบำเพ็ญกุศลนะครับตลอดทางได้สดับรับฟังพระคุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์ให้เป็นสิริมงคล31ประการนะครับประเทศอันสมควรขึ้นไปแล้ว โอ้ยสวยครับพี่น้องครับ บ้านเฮาเห็นอีหยังก็คือเลยเนาะ เห็นอีหยังก็เห็ดพูดได้บ้านเฮามันมวนโอ้สวยงามมากนะครับ เป็นวันเดียวเอง หลวงพี่ตาเป็นทายภาพออกมาโอ้สวยงามต่อไปเราจะซื้อโดรนนะฮะซื้อโดรนมาถ่ายทำต่อไปเลยบังคับโดรนด้านบนนี่ลงสู่ด้านล่างนี่ยิ่งสวยงามอีก ยังเหลือหลายอยู่ ครับแต่ว่าโดรนนี่ต้องขออนุญาตนะใช้โดยไม่มีเหตุมีผลนี่ยุ่งเลยนะครับโดรนเพราะว่ามันเป็นการถ่ายทำสิ่งลี้ลับอะไรต่างๆได้มองพี่น้องมาทำภาพสาบพญานาคเฮ้ยก็ได้รับได้รอดแล้วพี่น้องอยากให้ภาพสวยงามบ้านเฮาในตำบลของเรานี่ถือว่าหมู่เก้าอยู่อันดับต้นๆนะครับอยู่ในอันดับต้นๆในการพัฒนาโดยมีหลวงพี่พระครูสังฆวิรศักดิ์และชราพิโยนะครับถือว่าให้มาสมุกรับพอดีเนาะมาเป็นสัมภาษณ์อยู่ในห้องเลย สวยงามครับยังเหลืออีก3ลูกนะครับต่อไป3ลูกนะครับปล่อยไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วเดี๋ยวอีก1ลูกครับโอ้ไม่สวยครับพี่น้องครับสวยงามมากเลยเหลืออีก1ลูกครับลูกสุดท้ายนะครับจะได้สุดท้ายเราจะขึ้น ได้ยินลูกสุดท้ายนะครับขึ้นขึ้น พอเราโบสถ์เราครับพี่กระดอกกระดูกกระ โอ้บรรยากาศครับอบอุ่นมากๆเลยนะครับอ่ะลูกสุดท้ายครับครับสวยงามครับพรรษาลูกสุดท้ายครับ
ลุ้นช่วยกันครับ เสียดายกูจะหวังยุดวันที่2 ลุ้นซอยกันครับอ่ะดูครับลูกสุดท้ายไปแล้ว ปิดง่ายกับแบบนี้ชุดไทยปิดง่ายย้ายมันเองอันจุดนี้เขาเคยได้กินงานกำลังเงินแล้ว อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีสักก่อนครับ